ที่บอกว่าเขาเป็นยังคือเหตุกันได้เป็นยังคือทิ้งน้องไปยังกันยังจำคำสัญญาของเราได้บ้างไม่ต้องแล้วบอกคำว่าเขาสิเคยบอกกันคำว่าวันที่เอ่ยบอกมาว่าสิหักแต่น้องเท่านั้นคำนั้นใจจำมันได้ว่าสิหักน้องบ่เปลี่ยนไปว่าสิเห็นจนได้อาจจะอยู่ข้างแต่เมื่อไรเป็นอย่างไม่ใช่ตาก็บอกคือตาที่บอกว่าเป็นยังคือเห็นกันเลยเป็นยังที่ทิ้งน้องไปหัวใจเอาไปทิ้งไปที่บอกว่าเป็นยังคือแบบนี้แล้วใจที่เคยมีพอน้องบ่ดีหรือเอาเปลี่ยนไปบอกเลยได้บอกหากน้องจะสนใจในกายจากไปไหนเหตุอย่างผ่านเวลาวันทิ้งไปทำไรที่น้องยังเก็บไว้บ่ได้ที่บอกว่าเป็นยังคือเพียงกันได้เป็นยังคือทิ้งน้องไปหัวใจน้องเอาไปทิ้งใส่ที่บอกเป็นยังคือเพียงแบบนี้เลี้ยวใจที่ให้เคยมีตอนน้องบ่ดีหรือมือนี้เปลี่ยนใจที่บอกว่าเป็นยังคือหัวใจน้องต้องไปทิ้งใส่ที่บอกว่าเป็นยังคือเพียงแบบนี้แล้วใจที่เคยมีเป็นเพราะน้องบ่ดีเมื่อนี้เปลี่ยนไปบอกน้องไปบอก